สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปาจะมาพาปั้นยูนิคอร์นเฟรปปูชิโน่ยังคงสนุกกับการปั้นเครื่องดื่มจิ๋วอยู่นะคะวันนี้มีปั้นวิปครีมใส่เข้าไปด้วยใครชอบปั้นแนวนี้สามารถเอาไปปั้นตามได้เลยถ้าพร้อมแล้วงั้นเราไปปั้นกันค่ะ